สวัสดีครับวันนี้จะมาส่งงานแล้วก็เป็นรีวิวด้วยนะครับ Cry Baby 535Q นะครับอย่างแรกที่ผมทำนะครับก็คือการใส่ไฟบอกสถานะนะครับตรงนี้นะครับ2ดวงนะครับเป็นไฟสีฟ้านะครับปกติเนี่ย 535Q เนี่ยมันจะเป็นระบบ True Bypass อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีไฟนะครับอย่างที่2ที่ทำเพิ่มนะครับคือปุ่มปรับวอลุ่มนะครับถ้าเปิดสูตรแบบนี้จะได้ความดังเท่ากับตอนที่ยังไม่ได้โมนะครับคือถ้าเปิดสูตรเนี่ยมันอาจจะมีความดังมากกว่าเสียงกีตาร์นิดหน่อยนะครับนิดบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับก็อยากจะให้มันเสียงดังเท่าๆกันอะไรเงี้ยก็เลยทำตรงนี้ไปด้วยนะครับก็จะปรับได้นะครับว่าอยากได้ประมาณไหนหรือว่าประโยชน์อีกอย่างนึงคือเวลาปกติเนี่ยอาจจะปรับให้มันเบาหน่อยเอาไว้เล่นริทึมอะไรที่ต้องการให้มันแผ่วๆไม่ดังมากเนี่ยครับแล้วเวลาอยากจะสโลว์อะไรเงี้ยมันจะมีตรงนี้นะครับเป็นบูสต์มันจะเป็นบูสต์ที่เอาไว้เพิ่มความดังนะครับโดยที่บูสต์เนี่ยจะควบคุมได้ที่วอลุ่มตัวนี้นะครับมันจะปรับควบคุมได้ว่าเราอยากจะให้เสียงมันดังขึ้นมากเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกอย่างนึงของปุ่มวอลุ่มตรงนี้นะครับก็ทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับจุดต่อไปก็คือสวิตช์ตรงนี้นะครับท็อกเกิลสวิตช์ตัวนี้อันนี้เป็นไบรท์สวิตช์นะครับคือถ้าโยกขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะทำให้เสียงวาเนี่ยมันสว่างขึ้นพุ่งขึ้นนะครับปกติ 535Q เนี่ยมันมีเลนส์ให้เลือกอยู่6อันอยู่แล้วนะครับหมุนลงล่างไปเนี่ยมันจะยิ่งขุ่นเรื่อยๆนะครับแต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้เลนส์ที่มันแหลมสุดของมันเนี่ยมันยังไม่ค่อยฟีลอยู่ดีนะครับถ้าเทียบกับพวก GCB95 อะไรเงี้ยพวกนั้นมันจะมีความพุ่งกว่านะครับสว่างแหลมเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผมก็เลยทำสวิตช์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผลักขึ้นบนนะครับเลนส์ทั้ง6อันเนี่ยมันจะแหลมขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ใช้งานได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับตอนแรกจะให้ฟังเสียงเลนส์ที่แหลมที่สุดของตัวเดิมๆนี่นะครับเทียบกับเวลาที่เปิดไบรท์สวิตช์ขึ้นมานะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับแล้วจากนั้นผมจะค่อยๆไล่แก๊กไป1 2 3 4 5 6ของเสียงเดิมแล้วก็1 2 3 4 5 6ของเวลาที่เราเปิดไบรท์สวิตช์นะครับผม